จะไปต่อที่สวนสัตว์ซาฟารีพาร์คนะครับนี่เราอยู่ที่สวนสัตว์อะไรนะซาฟารีพาร์คแต่เรามีพาร์ควันนี้เราจะมาดูซาฟารีพาร์ควันนี้เราจะมาดูควาย ปากแตกให้น็อตดูควายวันนี้เราจะมาดูยีราฟกับเครื่องก่อนวันนี้เราก็ได้เราจะไปโซนแรกนั่นก็คือโซนของเรากำลังมาไปถึงอธิบายนี่ไงกวางไม่มีเว้ยไม่มีอ่ะแตะได้ไหมต้องยืนดูเอามายืนนี่มายืนกวางนี่กวาง ไอ้ร้อนมันจะถึงแล้วแหละมันมีเขาด้วยแม่บ๊ายบายกวาง ทำไมไม่ออกมานี่โอ้ยไม่มีอะไรมาให้มันเดินมาตัวนึงมานี่อุ้ย เขาสวยดีว่ะพี่พวกทำไมอ่ะไม่กลัวเลยไม่กัดตะมูกมันตามไอตัวนี้วิ่งตามมาด้วยตัวนี้คนสวยแล้วอู้แต่มันวิ่งแล้วอ๋อก็ด้วยหมีควายนะครับหมีควาย พี่พ่อเสือแต่ห้ามหมีควายเสือดาว โอ้โหนู่นหมีควายไปเสือครับต่อไปเสือพ่อปิดเดินเสือดาว อยู่ในกรงมีเสือดำแล้วต้นไม้โลมันมองถ้าเรากลัวต้นไม้อันนี้แล้วไม่บอกว่าไปเอาโดดลงมากวางดาวใช่ไหมนกกระจอกเทศกวางดาวแล้วก็จอดเทศแล้วก็จอดเทศด้วยเรียกเป็นหมาเลย มาแล้วอุ้ยพ่อเขาใหญ่เดินมาเลยไม่ไข่มุกตัวเด็กไม่ไข่มุกกวางดาวมานี่เร็วมาเรียกเบอร์ว่าถ่ายรูปหน่อยกวางดาวอันนี้โอ้เดินไม่เป็นฝูงเลย
เทศ ไปเป็นสิงโตนะครับ สิงโต ยีราฟมันจะเอาหัวขึ้น นี่สิง มา โต เด้มาเด้ก็มาเด้ครับถ่ายรูปไปแล้วต่อไปเป็นยีราฟนะครับ นู่นอยู่ข้างหน้านู่นมันไม่มี มันไม่มี Siba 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 ไม่พ่อตีบ้ากินมันจับมันได้ไหมจับมัน มานี่ มานี่ มานี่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 กัน ดูพุงมานี่พ่อ โหมันมีคนเฝ้า ไอ้ทอดตื่นเต้นเลยนักหนาเนี่ยอันนี้นะยีราฟ กินใบไม้มันฝังแล้ว มันไม่ได้ให้มันดูหน้ามันมองตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย